ำลาวงการอกอึมบึ้มใหญ่แล้วนะคะแขวนเต้าแล้วนะคะกลับมาสู่วงการของคนนมปกติสวัสดีนะคะวันนี้นะคะเจ๊อยู่ที่โรงพยาบาลบางประกอบ9นะคะพระราม2ค่ะจริงๆเจ๊ก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรทุกคนแต่ว่าวันนี้เจ๊นัดคุณหมอนะคะเพื่อมาตรวจร่างกายเบื้องต้นนะคะเพื่อที่จะเอาน้ำนมออกนะคะก็คือเจ๊ตัดสินใจว่าเจ๊จะถอดซิลิโคนที่หน้าอกออกไปเลยแล้วก็ไม่เสริมไปจ้ะรายละเอียดเจ๊อาจจะยังไม่ได้เล่าให้ฟังตอนต้นเนาะเดี๋ยวเจ๊จะต้องรีบเข้าไปพบคุณหมอก่อนค่ะแต่เดี๋ยวเจ๊จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังว่าเพราะอะไรนะคะทำไมเจ๊ถึงแบบอยู่ๆมันก็สวยดีนะทุกอย่างมันก็ดีทำแล้วมันก็สวยดีแต่ทำไมถึงอยู่อยากเอาออกนะคะไว้เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังเนาะนะคะและคลิปนี้เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรต่อเนื่องอีกยาวๆเหมือนกันจนถึงวันผ่าเลยเนาะเจ๊จะบอกสเต็ปทุกอย่างให้กับทุกคนแล้วก็เราจะได้มาดูกันค่ะว่าพอเอาน้องซิลิโคนออกไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะตื่นเต้นหลังพบหมอเสร็จนะคะ อยู่แค่เท่ายังไม่ได้เล่าเลยนะว่าหมอพูดว่าไงอ่ะ ร้านลุงลูกชิ้น ใครมาต้องมาได้ไหมเจ๊ใครมาทางเข้าโรงพยาบาลบางประกอบ 9 เรารีวิวร้านกินเหรอ ไม่ใช่ ก็บอกปกติเขาไปรีวิวร้านอาหารด้วยเหรอนี่รีวิวหน้าโรงพยาบาลตกลงจะออกจริงเหรอคะเอาออกจริงงานนี้ของจริง เอาอะไรออกคะ เพราะว่ามันไม่ต้องยกออกเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าทุกคนตอนนี้นะคะเจ๊ก็กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะค่อนข้างจะออกแนวตื่นเต้นแล้วก็มันเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของเจ๊จริงๆนะเพราะว่า3, 4, 5 ปีที่ผ่านมาที่เราอยู่กับน้องนมอันนี้นะคะเราก็รู้สึกว่าทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นรูปภาพที่เราถ่ายเนี่ยมันก็สวยทุกอย่างแต่วันนี้เป็นวันที่เราตัดสินใจว่าเราจะเอาเขาออกจริงๆออกในที่นี้หมายความว่าเอาออกไปเลยนะแล้วก็ออกแบบว่าไม่ใส่ใหม่แล้วนั่นแหละทุกคนต้องกำลังมองว่าเคยเห็นข่าวนะว่ามันจะบอกว่าเจ๊เอาหรอมันเป็นถุงกาแฟเลยนะมันเหี่ยวมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นอะคือจริงๆเจ๊ก็ปรงทุกคนเจ๊คิดไว้อยู่แล้วว่าสังขารมันไม่เที่ยงไม่ใช่นะคะคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเดิมมันเคยมีซิลิโคนเดิมมันเคยเต่งตึงวันหนึ่งที่เราออกไปมันก็ต้องเหี่ยวถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่เจ๊ไปบวชอะค่ะเจ๊ก็เหมือนกับอันนี้เท้าความให้ฟังก่อนเนาะว่าเหตุผลดีกว่าเอาเหตุผลก่อนว่าทำไมเจ๊ถึงตัดสินใจนะคะที่จะไปเอาซิลิโคนน้องนมอันสวยงามของเจ๊เนี่ยออกนะเพราะว่าอันแรกเลยเจ๊มองว่าเจ๊อยากได้ความโล่งโปร่งสบายเจ๊มองว่าสำหรับเจ๊ตอนเนี้ยเจ๊ไม่อยากแบบให้มันพุ่งไม่อยากให้มันดูแบบเต่งตึงอุบอิ่มสวยงามแบบว่าคือเจ๊อยากเรียบๆเหมือน back to basic อาจจะเป็นว่าเราแบบเต็มที่มาแล้วในช่วงชีวิตในช่วงเวลาหนึ่งและช่วงนี้คือเราไม่อยากมีมันแล้วเราก็อยากเอาออกเลยอย่างเงี้ยข้อที่2ช่วงหลังๆมาเนี่ยหลายๆปีให้หลังมาเจ๊ก็คิดว่าเจ๊ทำงานหนักเนาะเจ๊ก็เลยแบบเจ็บตั้งแต่ต้นคอลงไปแล้วก็ปวดหลังปวดเอวเลยพวกนี้คือค่อนข้างจะเป็นบ่อยแล้วก็เป็นถี่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนที่โกนหัวค่ะช่วงแรกๆที่โกนเนี่ยตรงหัวของเจ๊โซนเนี้ยมันจะมีเส้นเอ็นปูดขึ้นมาเลยมันเหมือนกับว่าเส้นเราตึงอะค่ะไล่ตั้งแต่หลังขึ้นมาถึงหัวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโดนทักว่าแบบปวดหัวบ่อยปวดหลังบ่อยปวดคอบ่อยใช่ไหมอะไรเงี้ยเจ๊ก็บอกว่าใช่เขาก็เลยบอกว่าลองไปดูสิถ้าเสริมอะไรมาลองอาจจะไปศึกษาหาข้อมูลนิดนึงบางทีมันก็อาจจะเกิดจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยก็ได้เพราะเวลาที่เราเครียดมากๆเส้นตึงคนหน้าอกน้องนมมันจะแข็งนะทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งอึดอัดแล้วเวลาเราจะนวดทีนึงมันไม่ใช่นวดแค่ตัวแล้วไงมันต้องคลายเส้นตรงนี้ด้วยเพราะไม่งั้นมันจะตึงแล้วมันก็จะเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องปกติจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะอันนี้บอกก่อนของเจ๊ไม่ได้เป็นเยอะเท่าไหร่แต่เจ๊ก็คือเล่าเท้าความให้ฟังค่ะ เหมือนในชีวิตนี้เคยคิดว่าจะต้องเอามันออกไหม จริงๆไอ้ความคิดว่า
จะเอาออกมันมีมาตั้งแต่เจ๊ไปทำรอบ3แล้ว ตอนนั้นเจ๊ไปแล้วคุณหมอก็บอกว่าอย่าเอาออกเลยถ้าออกแล้วมันเหี่ยวมันจะแบบมันไม่สวยนะรับได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเจ๊ก็ยังรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าขอเล็กลงแล้วกันก็เลยสุดท้ายก็ใส่300ใช่ไหมล่ะแต่พอไปบวชเราหาข้อมูลรีวิวด้วยอะไรด้วยคนมันเจอน้อยมากเลยนะรีวิวเกี่ยวกับเอาหน้าอกออกแล้วไปเจอรีวิวนึงน้องเขาก็บอกว่าเอาออกไปแล้วก่อนหน้านั้นเขาก็เสริมใหญ่ด้วยหลายปีนะคะแล้วพอน้องเขาออกเขาบอกว่าช่วงแรกๆก็ยอมรับนะมันก็จะเหี่ยวจริงแต่ว่าหลังจากนั้นพอระยะเวลาผ่านไปเนื้อของเราค่ะมันก็เริ่มแบบประสานกันอะไรเงี้ยติดกันมากขึ้นมันก็จะเหมือนเริ่มเข้าที่แต่อาจจะไม่เหมือนเดิม 100% อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำใจตรงนี้ได้เราปล่อยวางตรงนี้ได้นะคะก็ทำเถอะมันก็คือความโล่งโปร่งสบายอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็เลยบอกว่าเอารีวิวมันออกมาเป็นอย่างเงี้ยเราก็มองว่ามันคงไม่ได้เหี่ยวคือถอดครั้งแรกต้องยอมรับว่ามันต้องเหี่ยวแน่ๆหลังจากนั้นมันก็ต้องค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ถามว่าจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ไหมสามีจะอีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงเจ๊กับเฮียก็อยู่กันมา10 กว่าปีขนาดนี้แล้วลูกเต้าก็โตกันหมดแล้วทุกคนคือเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เรารักกันตรงที่รูปร่างหน้าตาหรือสัดส่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็เลยจะยังไงก็ได้มันไม่ได้อยู่ที่นมอยู่ที่ใจอยู่ที่หัวใจดิแก ตอนนี้นะคะณเวลาตอนนี้ก็คือเจ๊ไปที่โรงพยาบาลกลับมาแล้วโรงพยาบาลที่เจ๊เลือกก็คือโรงพยาบาลบางประกอบ9ซึ่งเจ๊ดูจากรีวิวมาแล้วน้องเขาไปทำการผ่าตัดผ่าออกมาในราคาที่แบบว่าในรีวิวน้องมันประมาณ 3-4 หมื่นนะเดี๋ยวเจ๊แปะรีวิวของน้องให้ด้วยเผื่อมีคนอยากจะไปศึกษานะคะเจ๊จำชื่อน้องไม่ได้แต่เดี๋ยวเจ๊จะแปะให้ก็เขาไปทำเนี่ยก็คือนอนที่โรงพยาบาลคืนนึงอะค่ะแล้วก็ผ่าตัดแบบดมยาสลบนะก็ 3-4 หมื่นทุกคนซึ่งเจ๊ก็มองว่า 3-4 หมื่นแต่ว่าถ้าแบบกรรมวิธีมันปลอดภัยอะไรแบบนี้เจ๊ก็เลือกไปที่นี่แล้วกันจริงๆเราก็สามารถไปถอดกับคุณหมอที่เราใส่มาได้เหมือนกันนะเพราะเมื่อกี้คุณหมอก็เพิ่งบอกเจ๊เหมือนกันว่าทำไมไม่ไปถอดกับคุณหมอที่ทำมารุ่นน้องผมเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีว่าหนูดูรีวิวหนูก็เลยตามมาที่นี่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ทุกคนเป็นการศึกษาหาข้อมูลของเจ๊เองนะคะพอถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยชื่อจะผิดถูกนะเพราะว่าชื่อเขายาวนะโรงพยาบาลบางประกอบ9นะคะเข้าไปถึงปุ๊บเราก็ไปทำประวัตินิดหน่อยนะคะว่าน้ำหนักส่วนสูงแล้วก็เหมือนตรวจความดันแล้วก็สอบประวัติโควิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าแบบเคยติดเชื้อหรือเปล่าฉีดวัคซีนหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะพอเรียบร้อยแล้วก็นั่งรอคุณหมอแป๊บนึงนะคะแล้วก็พอคุณหมอเรียกเราเข้าไปคุยค่ะนะคะสเต็ปแรกที่คุณหมอถามก็คือว่าเหมือนกับประวัติเราก่อนเราเคยเสริมหน้าอกมากี่ครั้งแล้วนะคะมีลูกหรือยังอายุเท่าไหร่มีโรคประจำตัวหรือเปล่าแล้วก็สาเหตุในการที่ทำไมอยากจะเอาออกอะไรอย่างเงี้ยถามไปถามมาประเด็นมันอยู่ที่ว่าสาเหตุที่จะเอาออกเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายเคสที่เขาจะเอาหน้าอกออกเหตุผลมันก็จะมีป่วยไม่สบายนะคะเป็นเนื้องอกเป็นซิสเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็จะพิจารณาแล้วก็ถามซักประวัติเราให้ละเอียดก่อนนะคะแต่เคสของเจ๊ก็คือเจ๊ก็ถอดหมดคุณหมอก็บอกอ๋อสาเหตุอยู่ที่ผมใช่ไหมบอกอ๋อคืออย่างนี้ค่ะหมอหนูอยากเอาออกเพราะว่าหนูไม่อยากมีซิลิโคนอยู่ที่ร่างกายแล้วเขาก็ถามว่าอันนี้ไปบวชมาหรือเปล่าครับบวชมานานเท่าไหร่แล้วเพิ่งลามาใช่ไหมอะไรเงี้ยก็บอกใช่ค่ะอะไรเงี้ยหมอก็เลยบอกงั้นหมอก็คงไม่ได้ถามอะไรเยอะแล้วนะเพราะว่าก็มีเคสแบบนี้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันคุณหมอก็จะอธิบายให้เราฟังค่ะว่าการถอดซิลิโคนเนี่ยหมอจะถอดออกตรงไหนยังไงนะคะแต่เบื้องต้นหมอขอดูก่อนว่าซิลิโคนแบบของเรานะตอนเนี้ยนะคะจะผ่าได้2วิธีทุกคนวิธีแรกก็คือเป็นการฉีดยาชาแล้วก็ออกวิธีที่2คือดมยาสลบนะคะพอหมอตรวจเจ๊ปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวนะคะมีพยาบาลคอยช่วยตรวจแป๊บเดียวหมอก็แค่จับแล้วก็ดูหมอบอกว่าถ้าของคุณเนี่ยหมอดูแล้วว่าอาจจะต้องใช้วิธีการดมยาสลบคือเจ๊เสริมครั้งสุดท้ายเสริมใต้ราวนมใช่ไหมก็จะเอาออกใต้ราวนมนะคะส่วนรักแร้มันยากหมอบอกคือมันจะงานยากก็เลยเอาออกแบบใต้ราวนมดีกว่านะคะแล้วก็ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือสามารถที่จะเลาะเอาพังผืดออกได้ด้วยเพราะเดิมมีซิลิโคนนะคะแล้วก็จะมีพังผืดอยู่บริเวณนี้ถ้าเราเอาซิลิโคนออกพื้นที่นะคะที่อยู่ตรงด้านใต้ซิลิโคนที่เป็นใต้ผิวหนังเรานะคะตรงกล้ามเนื้ออะไรเนี่ยมันจะมีช่องว่างไงพอเราเลาะพังผืดออกเนื้อมันก็จะเป็นเนื้อแดงใช่ไหมคือหมอที่บ้านประมาณนี้แล้วมันก็จะสมานกันได้ดีขึ้นผ่าเสร็จเลาะพังผืดออกให้เรียบร้อยแล้วก็จะพันผ้าไว้ประมาณสัปดาห์หนึ่งทุกคนแล้วก็
หลังจากนั้นมันก็จะแน่นอกนะแน่นอกแล้วก็มาตัดไหมอะไรอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตปกติเขาว่ากันอย่างนี้นะคะ ก็สรุปคือเคสเจก็คือต้องนอนโรงพยาบาลนะคะต้องผ่าตัด เรื่องแบบที่สอง ดมยาสลบใช่ค่ะเพราะวิธีนี้ก็คือถามว่าเรื่องพังผืดเจ๊ได้ถามหมอแล้วว่าเอาถ้าบางคนที่เขาแบบผ่าออกแบบยาชาล่ะมันจะพังผืดจะอยู่ไหมหมอก็บอกว่าพังผืดมันก็ยังมีแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียที่มันไม่ดีขนาดนั้นนะการมีพังผืดก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่มีพังผืดมันจะง่ายสำหรับการที่เราจะแบบสมานแผลแล้วก็อนาคตถ้าเกิดอยากเสริมหน้าอกใหม่เงี้ยก็ทำได้อีกมันดีตรงนี้นะคะ ค่ะนัดครั้งต่อไปเมื่อไหร่ เอาจริงนะยังไม่ได้นัดเลยอะ อ้าว ราคาเจ๊ก็ยังไม่รู้ คืออย่างนี้เจ๊บอกว่าตอนที่เจ๊มาเนี่ยเจ๊เสียแค่ค่าปรึกษานะคะ 1,000 บาท แล้วก็พอดีคุณหมอคุณพยาบาลที่เขาดูแลในเรื่องของการแบบผ่าวันไหนนัดคิวนะคะ แล้วก็เรื่องของราคาประเมินราคาค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขายังติดประชุมอยู่ก็เลยไม่ได้ทราบข้อมูลราคาแต่จริงๆเจ๊ก็มีราคาในใจคร่าวๆอยู่แล้วนะคะ ถ้ามันอยู่ในงบนี้ก็คือไม่มีปัญหา เดี๋ยวเจ๊ลงไว้ให้หลังจากที่เจ๊ถามแล้วเนาะเดี๋ยวเอามาลงเป็นข้อความในคลิปให้นะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยกี่บาทนะคะ แต่คือนอนโรงพยาบาล1 คืนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันวันผ่าเลยนะจ๊ะทุกคนวันนี้นะคะเจ๊ก็มาตรวจสุขภาพนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปผ่าตัดในวันถัดไปนะคะวันนี้ก็น่าจะตรวจทั้งสุขภาพตรวจเลือดนะคะเจาะหลายอย่างแล้วก็ตรวจโควิดด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะพาชวัชแวะไปดูกันแล้วกันเนาะไปเลยค่ะ พร้อมไหมคะ เหมือนพร้อมไหมคะ เหมือนจะไม่พร้อม โอเคเมื่อกี้นะคะทุกคนไปตรวจล่าสุดคือไปตรวจหัวใจนะคะก็ไม่มีความผิดปกติใดๆทุกอย่างโอเคนะคะตอนนี้รอเจ้าหน้าที่เหลือขั้นตอนสุดท้ายละก็จะจบแล้วทุกคนตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ก็2 ชั่วโมงกว่านะฉันก็ตรวจร่างกายอะไรจะเยอะขนาดนั้นแม่แต่ก็เพื่อความชัวร์เนาะเพราะว่ามันมีเพิ่มเสริมเรื่องของกรณีโควิดมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องแบบดูให้ครบทุกอย่างถ้าไม่ผ่านเกณฑ์วันนี้ก็คือจะผ่าตัดออกไม่ได้ทุกคนแต่เจ๊ก็หวังนะว่าทุกอย่างมันคือผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วเจ๊ก็จะได้ผ่าตัดให้มันเรียบร้อยแล้วก็พักฟื้นสั้นๆแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ เหยียดตังเรียบร้อย ได้ค่ะ ลอง เรียบร้อย ลอง วันจันทร์วันผ่าเลยนะจ๊ะ ไปเลยค่ะ ขอเปิดคลิปเองเลยแล้วกันนะคะวันนี้ก็เป็นวันผ่าตัดแล้วทุกคนนะคะก็มีน้องมาเฝ้านะคะน้องมาเฝ้าเมื่อกี้ก็ตรวจโควิดนะคะแบบ RT-PCR ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอผลแล้วก็วันนี้เนื่องจากว่าเราต้องนอนโรงพยาบาลไงทุกคนเราก็เลยต้องมีผลตรวจโควิดด้วยนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่แผนกศัลยกรรมและผิวหนังนะคะตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้น้องเป็นคนรับหน้าที่ต่อนะคะเดี๋ยวเจ๊จะไปเจาะเปิดเส้นนะคะเจอกัน เป็นไงบ้างคะ เมื่อกี้ตกใจมากเลยตอนที่ความดันสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบอกหนูสูงได้ยังไงคะสูงเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้ทำอะไรไงแต่ถามว่าตื่นเต้นไหมตั้งแต่เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับทุกคนแต่ว่าพร้อมอะค่ะที่จะมาทำในวันนี้แล้วก็เมื่อเช้าก็ถามตัวเองเหมือนกันนะถามย้ำอยู่ว่าโอเคใช่ไหมที่จะเอาออกโอเคใช่ไหมที่จะเอาออกก็มีถ่ายรูปหน้าอกตัวเองเก็บไว้เหมือนกันไว้เก็บเป็นประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็จะเก็บใส่แฟ้มรับไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีใส่เสื้อในตัวเดิมไว้อยู่นะถ่ายไว้แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้อีก3 เดือน 6 เดือนเรามาใส่เสื้อในตัวนั้นอีกทีนึงแล้วเราลองมาดูว่าหน้าอกมันไซส์ต่างกันไหนอะไรอย่างเงี้ยมันเหี่ยวมากน้อยขนาดไหนคือจริงเจ๊ทำใจไว้ทุกอย่างแล้วกรณีที่มันเหี่ยวมากๆเจ๊ก็ทำใจไว้อยู่แล้วทุกคนเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเนื้อเยื่อของเราด้วยเนาะแต่ท้ายที่สุดเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันค่ะว่าหลังจากออกจากห้องผ่าตัดมาแล้วพักฟื้นแล้วอะไรแล้วเนี่ยถ้าจบคลิปกระบวนการนี้ไปแล้วคลิปถัดไปที่เจ๊จะทำให้ทุกคนก็จะเป็นคลิปที่แบบมาอัปเดตนะคะไม่หายแน่นอนนะสำหรับใครที่ดูอยู่ EP แรกๆก็ไม่ต้องกลัวว่าเจ๊จะหายไปนะมีคำถามอะไรก็คือคอมเมนต์กันมาได้เลยน้องระหว่างนะคะก็เดี๋ยวหมอจะมาเปิดสายเจาะน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยก็สยองนิดนึงเพราะว่าเข็มมันอันใหญ่แล้วก็ตอนที่ผ่าตัดมดลูกคือตอนนั้นก็คือกว่าจะหาเส้นเลือดได้ก็เจาะเข้าไปแบบ4-5 รูทุกคนแต่งวดนี้คือเจ๊ก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้
ดูดีนะเพราะว่าเจ๊ก็แบบว่าสวดมนต์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้าก็มีไหว้พระก่อนออกจากบ้านด้วยขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะระหว่างนี้เดี๋ยวน้องก็เก็บข้อมูลเก็บภาพเก็บอะไรให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดแล้วนะหลังจากนี้นะคะบ๊ายบายไปแล้วรอผลนะรอผล เป็นไงบ้าง คืออย่างนี้คือตอนนี้เจ๊ออกจากห้องผ่าตัดมาตอนประมาณบ่าย3กว่าๆนะคะแล้วก็พักที่ห้องก็มึนๆน่าจะเป็นมึนยาแก้ปวดนะเพราะว่าอาการเจ็บคอหรืออาการแบบอาการหลังจากดมยาอะไรเงี้ยแทบไม่มีเลยเจ๊ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะคะเจ็บคอน้อยมากแล้วก็หิวน้ำก็ขึ้นห้องมาก็เราต้องบอกก่อนว่าเราเข้าห้องผ่าตัดตอน 11 โมงนิดๆจำได้ว่าในห้องผ่าตัดหมอมีเป็น10อ่ะคือมันอลังการมากทุกคนนี่คือเอานมออกนะไม่ได้ผ่าตัดแบบร่างกายเจ็บป่วยนึกออกปะทำดีแบบทุกคือห้องผ่าตัดคือใหญ่มากอลังการมากอะไรอย่างเงี้ยเจ๊จนแบบว่าโอ้โหดูแลแบบสุดยอดมากโรงพยาบาลนี้เลยใช่ปะพอเข้าไปปุ๊บก็ทุกคนก็พึ่งทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้วก็เจ๊ก็ไปเลยมาอีกทีก็นอนพักห้องพักฟื้นแล้วก็สะดุ้งแป๊บนึงก็มาห้องนี้เลยบ่าย3กว่าเสร็จปุ๊บพยาบาลก็พาเข้าห้องน้ำเช็ดตัวพยาบาลกังวลมากค่ะคุณระวังเวียนหัวนะคะระวังอ้วกอะไรอย่างเงี้ยแบบเจ๊ไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคนมันเหมือนกับชีวิตฉันคงผ่านอะไรอย่างนี้มาเยอะมากเลยอย่างนี้พอมานั่งคำนวณโหนี่รอดกันทุกปีเลยเหรอวะเนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นเจ๊ก็กินข้าวแล้วดูดิแล้วเจ๊ก็พอเริ่มลุกได้ใช่ป่ะเจ๊ก็เริ่มลุกไปจับนู่นจับนี่นู่นนี่นั่นถามว่าอาการปวดมันมีไหมมันมีนะคะมันจะปวดกล้ามเนื้อตรงบริเวณที่หมอนรองพังผืดแล้วก็มีเจ็บแผลนิดหน่อย เวลาที่เราจะจามหรือว่าเรากำลังพยุงตัวเองเพื่อลุกขึ้นอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในวันนี้ช่วยดูไหมอยากดูไหม คือมีคนถามนะว่ามันจะแบนไหมทุกคนนมอ่ะเดี๋ยวเอาซิลิโคนมาให้เจ๊ดูดิเจ๊ให้ดูอันนี้เป็นน้องซิลิโคนนะคะกับชิ้นเนื้อที่ตัดเขาเรียกว่าอะไรจากชิ้นเนื้อกับพังผืดที่เอาออกมาเนาะอันนี้เป็นพังผืดข้างซ้ายอันนี้เป็นพังผืดข้างขวาพังผืดข้างซ้ายอ่ะจะรู้สึกจะเยอะกว่าข้างขวานะรู้สึกนะคะก็อันนี้หมอเขาก็เอาไว้ให้คนไข้ดูแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็คงต้องให้คุณหมอเอาทิ้งไปเนาะแต่เจ๊จะเอาซิลิโคนกับออฟฟิศเพราะว่าเจ๊อยากให้ลูกน้องเจ๊เขาเห็นบางคนเขาอยากเสริมหน้าอกไงเขาไม่เคยเห็นของจริงไม่เคยจับของจริงเราก็เลยจะเอาไปให้เขาดูนะคะของเจ๊อะไซส์ล่าสุดที่เจ๊ใส่ก็คือไซส์300ใช่ไหมนี่นะคะก็คือไซส์นี้อะนี่มันเคยอยู่อย่างนี้ทุกคนประมาณนะแล้วก็ไซส์ของมือนะแล้วก็ถามว่าถ้าทำหน้าอกผู้ชายขยำได้ไหมมาค่ะขยำเบอร์ไหนก็มาค่ะอะไรอย่างนี้ก็ของเจ๊มันนิ่มมันแบบว่ามันดีมากก็เป็นซิลิโคนที่ถูกต้องนะตามที่คุณหมอท่านเดิมใส่ไว้นะคะก็คือจริงๆอ่ะซิลิโคนนี่ยังสภาพดีอยู่เลยนะคะและการที่ล้อพังผืดแบบนี้คืออนาคตมีอารมณ์แบบอยากเสริมหน้าอกจังเลยก็มาเสริมได้เลยต้องล้อพังผืดแล้วนะคะสามารถคือเตรียมพร้อมสำหรับการเสริมครั้งหน้าได้เลยนะคุณหมอบอกแต่โอเคคงไม่เสริมเลยทุกคนเจนเก็บขยะจากห้องผ่าตัดแล้วก็ตอนที่เจาะอีเข็มอันนี้มันต้องใช้เบอร์20อ่ะแล้วมันใหญ่มากอ่ะคุณมันเจ็บอ่ะไม่ว่าจะกี่ครั้งเจ๊ก็ยังเจ็บเหมือนเดิมนี่นะคะคือต้องบอกว่าเจ๊อำลาวงการอกอึมบึ้มใหญ่แล้วนะคะแขวนเต้าแล้วนะคะกลับมาสู่วงการของคนนมปกติหรือไม่ก็ไม่รู้ว่าสภาพนมออกมาจะเป็นยังไงเหมือนกันแต่เจ๊ทำใจไว้แล้วไงว่าถ้ามันจะเหี่ยวบ้างอะไรบ้างก็โอเคไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าถามว่ามันจะเป็นถุงใครเหมือนในข่าวไหมเจ๊บอกเลยว่าไม่ขนาดนั้นเพราะอันนั้นมันคือถอดออกวันแรกจะเป็นแบบนั้นเลยนะถ้ากรณีไปถอดที่อื่นมันจะมีการถอดแบบดมยาสลบกับฉีดยาชาใช่ไหมแต่ผมจะเลือกดมยาสลบก็คือเป็นผ่าตัดใหญ่ฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือจะสามารถล้อพังผืดได้อะไรได้แล้วก็ไม่ได้สวนฉีดแต่อย่างใดนะคะก็คือไปฉีดเองได้นี่นะคะก็คือเป็นสายเลือดพรุ่งนี้ค่อยเอาออกพรุ่งนี้บ่ายออกโรงพยาบาลนะแล้วก็พวกน้ำเกลืออะไรพวกนี้ก็คงมีหมดแล้วก็คงขอหมอไม่ต้องให้แล้วล่ะหนูไม่อยากได้แล้วน้ำเกลือมันบวมนะคะมันบวมส่วนเจ๊เองก็ พักผ่อนกันไว้ พักผ่อนก่อนแล้วก็
จริงก็นั่งทำงานอยู่นะมีหลายคนถามว่าเจ๊ทำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเจ๊บอกเลยว่าเจ๊ทำที่เนี่ยเนื่องจากเป็นโรงพยาบาลที่เขารับศัลยกรรมให้นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยอะไรด้วยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่เขาแบบทำอย่างเงี้ยเนาะเราก็อาจารย์หมอเป็นคนผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆการถอดนะถ้าเราจะไปถอดกับหมอที่เราใส่มาก็ได้นะคะก็เขาก็จะประเมินแหละว่าวิธีไหนนะคะเท่าไหร่หรือบางคนอาจจะอยากไปถอดแบบยาชาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองไปปรึกษาหมอท่านอื่นดูก็ได้เพราะว่าราคาแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบัดเจ็ตหรืองบในกระเป๋าเราตอนแรกเจ๊ก็ตีไว้30,000แหละแต่ว่าพอเช็คแล้วนะคะเนื่องจากมีการทำภายในด้วยอะไรด้วยก็65,000แล้วก็พักห้องพักแบบได้นอน1 คืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแลเหมือนเราเป็นคนป่วยเลยทั่วไปเลยอะไรอย่างเงี้ยดูแลดีทุกอย่างนะคะก็เรื่องราคาอย่าดราม่าเลยนะทุกคนเอาจริงบางคนก็อาจจะถูกบางคนหลักพันก็มีนะคะหลักหมื่นแล้วแต่หมื่นต้นหมื่นไปหลักหมื่นหลักแสนมันมีหมดขึ้นอยู่กับเราจะเลือกแล้วก็เราไหวนะคะส่วนเจ๊ก็เลือกที่จะพูดไปนะคะแล้วก็ไปปล่อยเอานะโอเคทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้ไหมเพราะว่าเราจะได้มาอัปเดตกันว่าวันพรุ่งนี้มันเป็นยังไงบ้างค่ะไม่รู้ว่า Facebook จะเซ็นเซอร์หรือเปล่านะไม่มั้ง อยากดูใกล้ๆปะล่ะให้สูงคือมันต้องทำให้เนื้อมันแนบกันนะคะเพราะตอนล้อพังผืดมันจะเห็นเนื้อสีแดงใช่ไหมหมอบอกว่าการพันนี้มันจะทำให้มันเนื้อเยื่อมันติดกันนะคะแล้วก็มาถอดอีกทีก็คือวันที่7ครบ7 วัน 8 วันเนี่ยก็มาต่อใหม่ด้วยเลยตัวหลอดมันไหนที่สวยกว่ากันล่ะเป็นไงบ้างคะล่าสุดนะคะคุณหมอก็มาเอาสายเดรนนะคะตรงนี้คือออกหมดแล้วก็น้ำเกลือก็ออกแล้วแต่เจ็บแผลตอนนี้เอาจริง7 แผลน้ำเกลือมากกว่า7 แผลนมเหนียวงงมากเลยแต่ว่าเมื่อกี้คุณหมอเขาก็มีการคลายเนาะผ้าก๊อซนะคะออกให้นิดนึงแล้วก็เจ๊บอกเลยนะวันนี้วันที่2แต่สิ่งที่เจ๊เห็นคือน้องหนุ่มนมของเจ๊อะคือแบบมันคล้อยลงก็จริงแต่มันไม่ได้แบบเหมือนที่เราเคยเห็นนะว่าแบบมันแป้วลงขนาดนี้มันไม่ใช่มันแค่คล้อยลงไปแล้วก็สภาพคือดีมากแล้วก็เมื่อกี้ที่คุยกับคุณหมอบอกหมอว่าหมอคะมันดีกว่าที่หนูคิดไว้เยอะมากเพราะว่าเดิมแล้วหนูคิดว่ามันจะแบบยิ่งกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะเราเคยใส่ใหญ่มาก่อนหมอบอกว่าที่เราเคยเห็นในทีวีในอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะใส่ในระยะเวลาที่นานแล้วก็คับใหญ่มากอะไรเงี้ยเวลาถอดออกมันถึงเป็นแบบนั้นแล้วก็ด้วยความที่ของเราเราเลาะพังผืดออกด้วยนะคะเราเลาะได้ประมาณ 60% ไม่ได้ 100% นะหมอบอกจากของเจเสริมใต้กล้ามเนื้อด้วยมันก็เลยเลาะได้แค่นั้นเนี่ยค่ะก็คือเรารัดไว้หมอให้คำแนะนำว่าหลังจากนี้ก็คือวันพฤหัสที่จะถึงนี้ก็คือครบ4 วันหลังจากผ่าตัดให้ใส่สปอร์ตบาร์ที่มันค่อนข้างรัดนิดนึงนะคะทั้งวันทั้งคืนเลย1 เดือนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตอนนอนก็คือถอดออกไม่ใส่เสื้อในกลางวันจะใส่เสื้อในปกติอะไรเงี้ยได้หมดขึ้นอยู่กับเราแล้วแต่เราสะดวกแต่ถ้าผ่านเจนะแค่วันนี้วันที่2ทุกคนเจค่อนข้างที่จะพึงพอใจกับสิ่งที่เจเห็นนะเจไม่ได้มองกระจกหน้าตรงแต่เจแค่ก้มมองแล้ววันนี้คือเจไม่ค่อยเจ็บแผลอะไรแล้วตอนดึงสายเดรนก็คือมันก็ไม่ได้เจ็บเวอร์เหมือนที่เราคิดไปไกลมันก็เลยกลายเป็นความกลัวนะแต่จริงๆแล้วทุกอย่างคือสำหรับเจวันนี้คือค่อนข้างจะชิลมากในเรื่องของความเจ็บก็ถึงบอกไงทำไมผมมาเจ็บแผลรูเข็มน้ำเกลือมากกว่างงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้หน้าอกเจ๊ก็คงจะกลับไปเป็นคัพประมาณเดิมนะเจ๊ใส่ 34B คัพเดิมของเจ๊นะคัพ B เพราะคัพ A มันเต้ามันเล็กไปเจ๊คัพกว้างเฉยๆแต่มันไม่ได้นูนใหญ่อะไรอย่างนี้ไงเป็นไซส์ปกติของเจ๊แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดวันที่เจ๊ถอดผ้าก๊อซเรียบร้อยแล้วก็ใส่สปอร์ตบาร์แล้วเดี๋ยวเจ๊จะถ่ายรูปอัปเดตให้ทุกคนดูในโพสต์ด้วยแล้วก็เอาทำคลิปให้ทุกคนดูด้วยอีกทีเนาะโดยใส่เสื้อในตัวเดิมนะคะที่เจ๊เคยใส่ตอนที่มันยังอยู่300 ซีซีเหมือนเดิมนะก็เดี๋ยวเจ๊ก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนอัปเดตวันพฤหัสเลยแล้วกันหรือถ้าระหว่างนั้นเจ๊แบบว่ามีอะไรอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเจ๊ก็อาจจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ด้วยเนาะมาแฮปปี้มากบอกเลยว่าแฮปปี้มากคุณหมอทำดีมากวันนี้ทำอะไรคะคุณอา วันนี้นะคะก็เป็นวันที่จะไปตัดใหม่แล้วนะคะทุกคนวันนี้จริงๆถ้านับจากวันที่ผ่านมาคือครบ10 วันแอบตื่นเต้นนิดนึงนะถามว่าอาการ10 วันเนี่ยตอนนี้ก็คือยุบลงเยอะมากนะคะไม่ได้แบบว่าหย่อนคล้อยเหมือนที่วันแรกๆเลยนะดูดีขึ้นมากแล้วก็
ส่วนตรงบริเวณที่ยังไม่ได้ตัดไหมเนี่ยเรารู้สึกว่ามันตึงๆเราก็ยืมเอายาพารามานิดนึงเนาะกลัวแบบแต่ระแวงตอนตัดไหมกลัวเจ็บอะไรเงี้ยแต่จริงตัดไหมไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะคะเจ๊ไม่ได้กินยาพารามา3 วันแล้วนะก็คือพอครบ7 วันปุ๊บเจ๊ก็ไม่กินแล้วยาพาราแต่ถามว่าอาการปวดกล้ามเนื้อค่ะบริเวณช่วงเนี้ยที่เราลองทำผื่นไปมันยังมีนะเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อเฉยๆแต่ไม่ใช่เป็นอาการเจ็บแผลเวลาเราแบบว่าเราจะลุกจากเตียงแล้วเอามือกดอย่างเงี้ยขึ้นไปแล้วก็แบบประคองตัวเองแล้วมันมาโดนตรงกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันจะรู้สึกระบมนิดหน่อยแต่รับได้นะคะขับรถขับลาก็ขับตั้งแต่วันที่3 ที่ 4แล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลดีกว่าไปดูว่าคุณหมอจะมีความเห็นว่ายังไงแล้วเดี๋ยวหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเรามาเล่ากันว่ายังไงนะคะช่วงนี้เจ๊ก็ใส่สปอร์ตบาร์ที่เป็นแบบซัพพอร์ตหน่อยนะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูค่ะว่าช่วงที่ถอดเนี่ยนะคะเราใส่สปอร์ตบาร์ตัวไหนจะดีเจ๊เลือกมาจาก30 ตัวที่เจ๊มีที่บ้านนะเจ๊เลือกยี่ห้อซาบีน่านะคะซึ่งรุ่นเนี่ยเดี๋ยวเจ๊เอารูปมาแปะให้ละกันเพราะว่าคงไม่ได้ถอดโชว์แบบนี้ให้ทุกคนดูนะคะก็ประมาณนั้นแล้วเป็นรุ่นที่ซัพพอร์ตมากๆใส่แล้วแน่นใส่แล้วแบบเนื้อมันติดกันได้ไวได้เร็วแล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดมากเพราะว่ามันคือความแน่นไงนะคะก็เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูจริงๆอาจจะทำคลิปรีวิวอีกทีนึงก็ได้นะสำหรับเฉพาะเสื้อชั้นในเนาะนะคะสำหรับสปอร์ตบาร์เดี๋ยวหลังจากไปตัดไหมอะไรเสร็จแล้วเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคนเจ๊กันแล้วไม่ได้เจ็บอะไรมากมายเรารู้สึกตึงๆแล้วก็แบบเหมือนมีอะไรมาสะกิดนิดหน่อยนะคะแล้วก็คุณหมอบอกว่านับไปอีกประมาณ7 วันค่อยทาพวกลูกละแหนเป็นหรือว่าอยากจะแปะติ๊กก้าเจลอะไรอย่างเงี้ยได้หมดคือมันก็จะช่วยได้สำหรับคนที่แบบมีคีรอยง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เจ๊คือยังไงเจ๊ก็เป็นสายรักษาเนาะเดี๋ยวเจ๊ก็จะมารีวิวให้ดูในคลิปต่อไปกันว่าเจ๊ใช้อะไรบ้างเจ๊ซื้อเตรียมไว้แล้วแหละนอกจากจะมีในคลิปแล้วมันก็ยังมีในโพสต์ Facebook ด้วยนะคะลองไปดูเนาะเดี๋ยวเจ๊จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยทุกคนจะได้ตามไปดูว่าเจ๊อัปเดตรายวันให้ดูภาพรวมของหุ่นเลยค่ะเราไม่มีลมแล้วชิ้นสำหรับความพึงพอใจของเจนะวันนี้กระชับขึ้นมากใช่ปะใช่ ก็เห็นนะให้ตะกล้องดูตะกล้องบอกกระชับขึ้นมากนะคะวันแรกอาจจะดูแบบย้อยๆหน่อยแต่วันที่10ดูดีขึ้นนะคะก็เอาไว้เดี๋ยวเจ๊จะมาทำคลิปอัปเดต3 เดือน 6 เดือนทีนึงให้ทุกคนได้ดูกันเนาะเผื่อใครตัดสินใจอยากจะเอาหน้าอกออกนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากซับสไครป์ให้ด้วยนะคะของเพจอาร์เมคอัพนะคะที่อาร์แม่ลูกสาวหรือว่า YouTube ช่องความบุญนินนะคะลาไปก่อนนะ